Thank you very much. Thank you. ขอบคุณมากครับขอบคุณ If I may see a show of hands, ขอดูมือหน่อยสิครับ how many people in this room have read Rich Dad Poor Dad? มีกี่คนในห้องนี้ครับที่ได้อ่านพ่อรวยสอนลูกแล้ว Oh, most of you. That's good. Good. โอ้เกือบทั้งห้องเลยครับนั่นเยี่ยมเลย And who has not read the book yet? แล้วมีใครครับที่ยังไม่ได้อ่าน Oh, good. At least there's some potential customers in here. I appreciate that. ดีเลยครับอย่างน้อยก็พอมีคนเป็นลูกค้าใหม่ผมบ้างผมละปลื้มใจจริง First of all, thank you all for inviting me. I want to thank Jim and Nancy Dornan and the Diamonds for allowing me to come here. ๆก่อนอื่นเลยครับผมขอขอบคุณที่เชิญผมมาที่นี่ผมขอขอบคุณจิมและแนนซี่ดอนแนนและเพชรทั้งหลายที่อนุญาตให้ผมมาพูดในวันนี้ Always honored. I'm always enthusiastic about speaking to such groups as yours. ผมรู้สึกเป็นเกียรติและกระตือรือร้นมากขึ้นเสมอครับที่ได้มาพูดคุยกับกลุ่มคนเช่นพวกคุณ For those who have not read my book and not know my background, I'll give you a quick introduction. สำหรับคนที่ยังไม่ได้อ่านหนังสือหรือยังไม่ได้รู้จักพื้นเพภูมิหลังของผมนะครับผมขอแนะนำตัวเองอย่างรวดเร็วครับ As I said, my name is Robert Kiyosaki. อย่างที่พูดไปแล้วครับผมชื่อโรเบิร์ตคิโยซากิ Fourth generation Japanese American. I was born and raised in Hawaii. ผมเป็นคนอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นนะครับรุ่นที่4แล้วครับผมเกิดและเติบโตที่ฮาวาย And the name sounds like Kiyosaki, sounds like Kawasaki. ชื่อนามสกุลคิโยซากินี่ฟังดูคล้ายๆกับคาวาซากินะครับ I wish it was Kawasaki, so I don't have to work so hard, but ผมก็หวังว่ามันจะเป็นคาวาซากินะครับผมจะได้ไม่ต้องทำงานหนักนักแต่ก็ anyway, I was raised in Hawaii, and What Rich Dad Poor Dad is a true story based upon my two dads. ยังไงก็ตามผมเติบโตที่ฮาวายเรื่องพ่อรวยสอนลูกเป็นเรื่องจริงนะครับเกิดจากการที่ผมมีพ่อ2 คน My real dad was the head of education for the state of Hawaii. พ่อจริงๆของผมมีตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมการศึกษาของฮาวาย When I was growing up there, when he was in school, he was a straight A student. ในขณะที่ผมเติบโตขึ้นเขาก็กำลังเรียนอยู่ที่เกรด He graduated from university in less than 2 years. 8เขาจบการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยโดยใช้เวลาน้อยกว่า2 ปี And when I was in high school, he was the boss. He was the head of education. เมื่อผมอยู่ชั้นมัธยมพ่อก็ได้เป็นหัวหน้าแล้วครับเขาได้เป็นอธิบดีกรมการศึกษา But I call him my poor dad very simply because he was a high-paid government official. ที่ผมเรียกว่าเป็นพ่อจนนั้นด้วยเหตุผลง่ายๆครับท่านเป็นข้าราชการชั้นสูงเงินเดือนสูง And no matter how much money he made, he was always broke at the end of every month. แต่ไม่ว่าท่านจะมีเงินเดือนสูงขนาดไหนก็ตามเรามักจะมีเงินใช้ไม่ชนเดือนครับ And then when he finally died, he also died broke. ท้ายที่สุดเมื่อท่านเสียชีวิตท่านก็สิ้นชีวิตอย่างถังแตก And he was the one who always said to me, son, got to go to school, get good grades, and get a good, safe, secure what? Job. ท่านเป็นคนพร่ำสอนเสมอแล้วครับว่าลูกเอ้ยลูกต้องไปโรงเรียนเรียนให้ได้คะแนนดีๆแล้วจะได้มีอะไรนะครับงานดีๆที่มีความมั่นคงปลอดภัย And ironically, at age 50, he made the tragic mistake of running for governor. ที่น่าเศร้าก็คือเมื่อท่านอายุ50ท่านได้ตัดสินใจผิดพลาดมหันต์โดยลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าการรัฐ Against his boss. โดยแข่งกับเจ้านายของท่านเอง The governor. ก็คือท่านผู้ว่า And when he lost, he said to my father he would never get a job again in the state as long as he lived. เมื่อพ่อผมแพ้ท่านผู้ว่ามาพูดกับพ่อผมว่าพ่อผมจะไม่มีทางเข้ารับราชการที่ฮาวายได้อีกตราบที่ท่านมีชีวิตอยู่ And so my dad lost that idea of a safe, secure job. เพราะงั้นพ่อของผมก็สูญเสียสิ่งที่ท่านคิดว่าเป็นงานที่มั่นคง But although he lost his job, แม้ว่าท่านจะตกงาน he still kept telling me to get a what? ท่านก็ยังคงพร่ำสอนผมให้ทำอะไรนะครับ Job. ทำงานประจำครับ He never understood that what was causing him his problems was his job. ท่านไม่เคยเข้าใจเลยครับว่าสิ่งที่ทำให้ท่านมีปัญหาก็คืองานประจำนั่นแหละครับ My rich dad, on the other hand, was my best friend's father, and he ultimately became one of the richest men in the state of Hawaii. ในอีกด้านหนึ่งพ่อรวยเป็นพ่อของเพื่อนที่สนิทที่สุดของผมคนหนึ่งซึ่งท้ายที่สุดท่านเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในรัฐฮาวาย So Rich Dad Poor Dad is a true story based upon what two fathers, my rich dad and my poor dad, tell their sons, my best friend and I. เพราะงั้นหนังสือพ่อรวยสอนลูกมาจากเรื่องจริงครับที่ทั้งพ่อจนและพ่อรวยสอนลูกของพวกเขาซึ่งก็คือผมและเพื่อนสนิทของผม about the subject of money. ในเรื่องของเงินทอง So anyway, ยังไงก็ตาม
Well, I thank you for being here tonight, and I'll be quickly. I'll be up here for about 30 minutes. ผมขอขอบคุณที่ให้ผมมาพูดในคืนนี้ครับซึ่งผมจะใช้เวลา30นาที So if I can explain to you what my 3 books are about. Number 1, for those who read it. เพื่ออธิบายหนังสือทั้ง3เล่มของผมซึ่งก็คือเล่มแรกนะครับสำหรับคนที่เคยอ่าน Rich Dad Poor Dad. พ่อรวยสอนลูกครับ Was book number 1, and as the gentleman so kindly said, I printed 1,000 copies 3 years ago. มันเป็นหนังสือเล่มแรกครับตอนแรกเราพิมพ์ออกมา1,000 เล่มเมื่อ3 ปีที่แล้ว Thinking 1,000 copies. I had retired in 1994. ผมคิดถึงหนังสือ1,000 เล่มนี่นะครับผมเกษียณตัวเองตอนปี1994 I sold my company, sold my business, had all my real estate I needed. ผมขายบริษัทของผมไปผมขายธุรกิจของผมออกไปผมมีอสังหาริมทรัพย์เฉพาะเท่าที่ผมต้องการ And I retired and I decided to just write a book. So I wrote this book called Rich Dad Poor Dad. I printed 1,000 copies. ผมเกษียณตัวเองแล้วตัดสินใจที่จะเขียนหนังสือผมเขียนหนังสือที่เรียกว่าพ่อรวยสอนลูกแล้วพิมพ์มันสัก1,000 เล่ม And nobody would take the book. No bookstore would take it. เราไม่มีใครต้องการมันครับไม่มีร้านหนังสือร้านไหนรับหนังสือเล่มนี้ No distributor would take it. Everybody said the book will never sell. ไม่มีผู้จำหน่ายคนไหนต้องการพวกเขาบอกว่ามันไม่มีทางขายได้หรอก But I printed 1,000 copies thinking my friends might want it. They didn't want it either. ผมพิมพ์1,000 เล่มครับแล้วก็คิดว่าเพื่อนผมคงต้องการเหมือนกันแต่พวกเขาก็ไม่ต้องการเหมือนกันครับ And so I called my friend. I live in Phoenix, Arizona now. So I called my friend who lives in Austin, Texas, who owns huge car wash companies and real estate companies. ตอนนั้นผมอยู่ที่ฟินิกซ์แอริโซนาผมโทรไปหาเพื่อนของผมที่อยู่ออสตินเท็กซัสเขาเป็นเจ้าของบริษัทล้างรถขนาดใหญ่และเป็นเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ So I called him up and said, "Hey Keith, ผมโทรไปหาเขาเลยบอกว่าคี I want you to put one of my books. I have 1,000 copies. I want to put one of my books, 12 of my books inside your car wash and sell them there." ฉันอยากจะวางหนังสือของฉันในศูนย์ล้างรถของแกฉันพิมพ์ไปตั้ง1,000 เล่มนายไปวางขายทั้ง12 เล่มนะ And he said, "I don't sell books in car washes." แล้วก็ตอบว่าฉันไม่ขายหนังสือในศูนย์ล้างรถหรอก And I said, "That's why I want you to put my book there." ผมก็เลยตอบว่านั่นแหละเหตุผลที่ฉันจะขายหนังสือของฉันที่นั่น There's no competition. He said, "Books don't sell in car washes." I said, "Just put it there." He says, "On consignment only." I said, "Okay." มันไม่มีคู่แข่งนะเขาก็ตอบว่าหนังสือเขาไม่ได้ขายที่นั่นหรอกในศูนย์ล้างรถน่ะก็แค่ไปวางไว้ที่นั่นน่ะถ้ายังไม่ต้องจ่ายเงินนะผมก็บอกว่าได้ If nobody buys them, I'll take them back. He says, "Good." ถ้าไม่มีใครซื้อผมเอากลับเองเขาก็บอกว่าดี So I put the books there, and I called him a week later. He says, "They're still there." ผมก็วางหนังสือไว้ที่นั่นแล้วโทรกลับไปในอีก1 อาทิตย์มันยังอยู่ที่นั่นอยู่เลยครับ Nobody's buying them. I said, "Oh boy." ไม่มีใครซื้อมันเลยครับผมก็ได้แต่ร้องโอ้ And then suddenly he called up and he says, "They're all gone." แล้วทันทีทันใดครับเขาก็โทรกลับมาแล้วบอกว่าขายหมดแล้ว So that's interesting. น่าสนใจฮะ And then about a week later, I get a phone call. หลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งผมได้รับโทรศัพท์ And it says, "Hi, my name is Bill Galvin." I said, "How you doing?" He says, "Good book you wrote there." เขาก็บอกว่าสวัสดีครับผมชื่อบิล เกลเบิร์ตผมก็ว่าไงครับเขาก็บอกว่าคุณเขียนหนังสือได้ดีนี่ I said, "Yeah." He says, "How many books you got?" ผมก็บอกใช่เลยคุณมีกี่เล่มล่ะ I said, 1,000 minus 12. ผมก็บอกว่า1,000 ลบ 12อ่ะ He says, "Yeah, I know. I bought those 12." เขาก็บอกว่าผมรู้ไอ้12 เล่มนั่นอ่ะ I said, "How many you got left?" I said, 1,000 minus 12. He says, "I'll take them." คุณเหลืออยู่อีกเท่าไหร่ล่ะผมก็บอกว่า1,000 ลบ 12นั่นแหละเขาก็บอกว่าผมเหมาหมดเลย So you'll take 1,000 books? คุณจะซื้อ1,000 เล่มเหรอ I said, "Who are you?" And that's how it started. แล้วผมก็ถามว่าคุณเป็นใครล่ะนั่นแหละครับที่มันเริ่มต้น And that's how the book went all the way around the world. และนั่นเป็นวิธีที่หนังสือกระจายไปทั่วโลก It was that fast. And now it's number 1 or 2 in the Wall Street Journal. มันรวดเร็วมากครับตอนนี้มันขายดีอันดับ1 หรือ 2ในนิตยสาร Wall Street Journal Number 1 or 2 on the New York Times. เป็นอันดับ1 หรือ 2ใน New York Times It's been on Sydney Morning Herald now for 90 weeks straight, top 10 list. ตอนนี้มันเป็นหนังสือขายดีติดอันดับ1 ใน 10ใน Sydney Morning Herald เป็นเวลา90 อาทิตย์ติดต่อกันแล้วครับ So I really want to thank all of you out there who helped me get up to number 1. So thank you very much. เพราะงั้นผมขอขอบคุณพวกคุณที่อยู่ข้างนอกนั่นนะครับที่ทำให้มันติดอันดับ1ขอบคุณมากครับ So
So what Rich Dad Poor Dad was about was the importance of one main point is in the book. สิ่งที่หนังสือพ่อรวยสอนลูกพูดถึงก็คือประเด็นที่สำคัญประเด็นหนึ่งที่พูดถึงในนั้น And it's the importance of financial literacy, income statements and balance sheets. And since most people aren't taught, but like I was having a really hard time in school. This is for those who haven't seen the book. ความสำคัญของความรู้ทางด้านการเงินเรื่องงบดุลคือคนส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกสอนอย่างคือผมบอกได้เลยครับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากในโรงเรียนสำหรับคนที่ยังไม่เคยอ่านหนังสือนะครับ And income, this is income. นี่คือรายได้ Expense. รายจ่าย Asset. ทรัพย์สิน And liability. และหนี้สิน And the problem with most people is they leave school and they never have been shown an income statement and balance sheet. และปัญหาของคนส่วนใหญ่ก็คือเขาไม่เคยถูกสอนเรื่องความรู้ทางด้านการเงินและเรื่องงบดุลที่โรงเรียนเลยครับ So when I was about 15 in school, I was having trouble. I was flunking out because I can't spell. ตอนที่ผมอายุ15นะครับผมมีปัญหามากเลยครับเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะสะกดอะไรออกมาได้ And because I can't spell, I tried to tell my teacher, it's a very uncreative person that can't spell words 3 or 4 different ways, but they still wanted to flunk me anyway. และเป็นเพราะผมไม่สามารถสะกดได้นี่แหละครับผมก็เลยบอกคุณครูว่ามันไม่เป็นการสร้างสรรค์เลยครับว่าที่ตัวหนังสือตัวหนึ่งเนี่ยไม่สามารถสะกดออกมาออกเสียงได้ตั้ง 4-5 เสียงยังไงเขาก็จะทำให้ผมตกอยู่แล้วล่ะครับ Well, what my rich dad said, and my poor dad kept saying, Robert, you got to have good grades. Got to have good grades. พ่อจนของผมก็พร่ำจะสอนอยู่นั่นแหละครับว่าโรเบิร์ตเธอจะต้องมีเกรดดีๆนะคะแนนดีๆ And my rich dad said, don't worry, just get through school. So I went through university and all this. Just get through school. He says, because in the real world. พ่อรวยกับบอกว่าอย่ากังวลเลยขอให้เรียนให้จบแล้วเข้ามหาวิทยาลัยอะไรทำนองนั้นน่ะเพราะว่าในโลกของความเป็นจริง In the real world, let me tell you something. This is my rich dad. ในโลกของความเป็นจริงพ่อจะบอกอะไรให้พ่อรวยบอกอย่างนี้ครับ My bankers never asked me for my report card. ธนาคารไม่เคยขอดูสมุดพกของพ่อเลย My bankers never said to me, Robert, you're a straight A student. นายธนาคารของผมไม่เคยพูดกับผมเลยครับว่าโรเบิร์ตคุณเป็นเด็กเรียนเกรด A. You're smart. Let me lend you $10 million. คุณฉลาดมากให้ผมให้คุณกู้สัก10 ล้านเหรียญเถอะ Has a banker ever asked you for your report card? นายธนาคารของคุณเคยขอดูสมุดพกคุณไหมครับ Hello? No. Banker doesn't care about your report card. ว่าไงนะครับไม่เคยนายธนาคารเขาไม่เคยสนใจหรอกครับสมุดพกของคุณ What your banker cares about is your financial statement. And the problem is most people leave school and they've never seen a financial statement. ที่นายธนาคารก็สนใจก็คืองบการเงินของคุณครับแล้วตั้งแต่คุณเข้าเรียนจนจบเรียนปัญหามันก็คือคุณไม่เคยเห็นงบการเงินนั่นเลย And that's the problem. และนั่นแหละครับคือปัญหา And because I've never seen a financial statement like my rich dad, a PhD in education, he didn't know the difference between assets and liabilities. ก็อย่างพ่อจนของผมแหละครับที่เรียนจนถึงปริญญาเอกเขาก็ยังไม่เข้าใจครับความแตกต่างระหว่างทรัพย์สินและหนี้สิน So my poor dad, the school teacher, he always thought his house was an asset. เพราะงั้นพ่อจนของผมซึ่งเป็นครูสอนที่โรงเรียนก็ยังคงเข้าใจอยู่นั่นแหละครับว่าบ้านก็คือทรัพย์สิน When really it was a liability. แต่ทั้งที่ในความเป็นจริงมันคือหนี้สินครับ And my rich dad said, well, I said, is my banker lying to my dad? He says, no. Banker's not lying to your dad. เมื่อคุยกับพ่อรวยของผมก็บอกว่าอ้าวถ้างั้นนายธนาคารก็โกหกต่อพ่อของผมสิเขาบอกว่าไม่หรอกธนาคารเขาไม่ได้โกหกพ่อ When the banker says your house is an asset, he's not lying. He's not saying whose asset it is. It's his asset. เมื่อนายธนาคารบอกว่าบ้านเป็นทรัพย์สินเขาไม่ได้โกหกครับเขาเพียงแต่ไม่ได้บอกว่ามันเป็นทรัพย์สินของใครมันเป็นทรัพย์สินของธนาคารครับ So the thing that was very important about Rich Dad Poor Dad was the importance of financial literacy. And he said because people can't read financial statements. ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆที่พูดถึงในหนังสือพ่อรวยสอนลูกก็คือความสำคัญของความรู้ทางด้านการเงินเพราะคนอ่านงบการเงินไม่เป็น What they do in real life, and I'll go into this a little later on, is they get themselves a job, which stands for what? สิ่งที่พวกเขาทำในชีวิตจริงของพวกเขาหลังจากนั้นก็คือพวกเขาจะออกไปทำงานประจำซึ่งเป็นตัวแทนของอะไรนะครับ Just over broke. คนที่จะถังแตกครับ And the cash flows in here, and in here they're making the boss rich in the income statement because they're working really hard for the boss. ดูการไหลของเงินนะครับในนี้เขาจะทำให้เจ้านายของเขารวยขึ้นครับเพราะว่าในใบแสดงรายได้ของเจ้านายของเขาเนี่ย
พวกเขาทำงานหนักครับเพื่อให้เงินไหลเข้าไปที่เจ้านายของพวกเขา In here, your first line of expenses is taxes. You're making the government rich here. และตรงนี้ครับรายจ่ายแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของภาษีพวกเขาก็จะทำให้รัฐบาลนะครับรวยขึ้น And over here with all your liabilities, like the word mortgage, for people don't know what the difference is financial literacy. และตรงนี้ครับเป็นหนี้สินคำว่า mortgage ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจความรู้ทางด้านการเงิน Definition of mortgage comes from the French word mortier, which means death. คำว่า mortgage มาจากภาษาฝรั่งเศสคำว่า mortier ครับซึ่งแปลว่าหนี้ So mortgage means engaged in debt until the day you what? Die. ฉะนั้นคำว่า mortgage ในบางกรณีก็จะแปลว่าเป็นหนี้ไปจนวันตายครับ And so what happens if this big house and all this? So this is the cash flow pattern of a middle class person that's deeply in debt over here. ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านหลังใหญ่ๆและสิ่งอื่นๆนั่นก็คือรูปแบบการไหลของเงินของชนชั้นกลางที่ทำให้หนี้ท่วมหัวอยู่ตรงนี้ครับ And what they have is no assets. และที่เขามีก็คือไม่ได้มีอะไรที่เป็นทรัพย์สินเลย And so what my rich dad said to me very, very early on, he says, son, if you want to be rich, you need to mind your own what? Business. ดังนั้นสิ่งที่พ่อรวยสอนผมตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยก็คือลูกเอ้ยถ้าลูกต้องการรวยลูกจำเป็นต้องทำอะไรนะครับใส่ใจในธุรกิจของตัวเอง And because people are taught in school to be good employees, they don't know the difference in assets and liabilities. They mind everybody else's business but their own. และเป็นเพราะว่าผู้คนถูกสอนในระบบโรงเรียนครับให้เป็นลูกจ้างที่ดีพวกเขาไม่รู้ความแตกต่างระหว่างทรัพย์สินและหนี้สินเขาใส่ใจในธุรกิจของอื่นๆหมดครับยกเว้นธุรกิจของตัวเอง And when I talk to network marketing companies and things like this, what people don't realize is the network marketing company doesn't come from the job position. Network marketing business comes from the asset position. เมื่อผมได้พูดคุยกับบริษัทการตลาดแบบเครือข่ายทั้งหลายแบบนี้นะครับสิ่งที่ผู้คนทั้งหลายไม่ได้ตระหนักก็คือว่าการตลาดแบบเครือข่ายไม่ได้มีฐานะเป็นงานประจำการตลาดแบบเครือข่ายจะมีฐานะเป็นทรัพย์สินครับ What you're doing is creating an asset for yourself. That's your business. สิ่งที่คุณกำลังทำก็คือคุณกำลังสร้างทรัพย์สินสำหรับตัวคุณเองโดยผ่านการทำธุรกิจนี้ It's probably the most important things that for those of you who are new here tonight is a different way of thinking. สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่มาใหม่ในวันนี้ก็คือวิธีคิดที่ต่างออกไป The reason I'm a rich man today is because I've minded my own what? Business. เหตุผลที่ผมร่ำรวยในวันนี้เป็นเพราะผมใส่ใจในอะไรนะครับในธุรกิจของผมเอง I don't mind other people's business. ผมไม่สนใจหรอกครับธุรกิจของคนอื่น This is my business. มันเป็นธุรกิจของผมครับ So that's what the income statement. So when I look at a person's income statement and balance sheet, I can tell they're going to be rich or poor just by looking at the asset column. นั่นแหละครับความรู้ความสามารถเพราะงั้นเมื่อผมมองไปที่ใครคนใดคนหนึ่งผมสามารถพิจารณางบดุลของเขาและผมสามารถบอกได้เลยครับว่าเขารวยหรือจนโดยมองไปที่ช่องของทรัพย์สิน And the reality is most people have nothing in the asset column, and that's why they struggle so much. และในความเป็นจริงก็คือคนโดยส่วนใหญ่แทบไม่มีอะไรเลยครับในช่องของทรัพย์สินนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาต้องดิ้นรนสูงมากๆเลย Because when my poor dad said to me, "Go to school and get a what? Job." และเมื่อพ่อจนของผมบอกว่าต้องไปโรงเรียนแล้วทำอะไรนะครับไปทำงานประจำ He was teaching me to mind somebody else's business. เขากำลังสอนให้ผมใส่ใจในธุรกิจของคนอื่น And my rich dad said very simply, "Mind your own." ส่วนพ่อรวยของผมสอนง่ายๆครับให้สนใจธุรกิจของตัวเอง So that's what Rich Dad Poor Dad was about. The second book was a cash flow quadrant. นั่นแหละครับที่เกี่ยวข้องกับหนังสือพ่อรวยสอนลูกหนังสือเล่มที่2ก็คือเงิน4ด้าน How many people read the second book? This one here. ผมรู้สึกว่าหนังสือเล่มนั้นจะอยู่แถวๆนี้นะครับ Good, thank you. And this is, I think, is probably most important of all books. ขอบคุณครับบางทีหนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นหนังสือที่สำคัญที่สุด And the cash flow quadrant was very simply the differences between the 4 quadrants. เงิน4ด้านก็ง่ายๆครับความแตกต่างระหว่างเงินทั้ง4ด้าน And the 4 quadrants, E stands for employee, S stands for small business or self-employed, B stands for business owner or investor, and I stands for investor. ทั้ง4ด้านก็คือ E คือลูกจ้างครับ S ก็คือคนทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำธุรกิจขนาดเล็ก B คือเจ้าของธุรกิจ I คือนักลงทุน So my poor dad who said go to school and get a job, what he was telling me to do was become an what? เพราะงั้นเมื่อพ่อจนสอนผมให้ไปที่โรงเรียนไปทำงานประจำ
สิ่งที่เขาสอนผมให้ทำก็คืออะไรนะครับ Employee. เป็นลูกจ้างครับ One big problem with it, what my rich dad taught me, is the taxes on the 4 quadrants are different. ปัญหาใหญ่ที่สุดข้อหนึ่งที่พ่อรวยสอนผมก็คือภาษีที่ใช้กับทั้ง4ด้านนั้นต่างกัน And my rich dad said, if you want to get rich, this is the hardest quadrant to get rich from. พ่อรวยสอนผมว่าถ้าเธอต้องการรวยนะด้านนี้ด้านลูกจ้างจะเป็นด้านที่ยากที่สุดที่จะรวย Simply because the tax laws are written against these guys. ง่ายๆก็เพราะว่ากฎหมายภาษีเล่นงานคนพวกนี้ครับ My mother, on the other hand, who was a registered nurse, she says, Robert, I know you really want to be rich, and I know your dad wants you to get a job. อีกด้านหนึ่งก็คือคุณแม่ของผมครับเธอเป็นนางพยาบาลเธอบอกกับผมว่าโรเบิร์ตแม่รู้นะว่าเธออยากจะรวยจริงๆแม่รู้ว่าพ่อต้องการให้เธอไปทำงานประจำ She says, but Robert, เธอก็บอกว่ารู้ไหมโรเบิร์ต if you want to be rich, become a doctor. ถ้าลูกอยากรวยนะเป็นหมอสิ In other words, she was telling me to join the what quadrant? พูดอีกทีเธอกำลังบอกให้ผมไปอยู่ด้านไหนนะครับ Self-employed. I said, Mom, there's only one problem with me becoming a doctor. She says, what's that? ทำธุรกิจส่วนตัวครับผมก็บอกกับแม่ว่าแม่ครับผมมีปัญหาเดียวกับการเป็นหมอเธอก็ถามว่าอะไรอ่ะ So I'm not smart. ผมไม่ฉลาดเนี่ย She says, you got a good point there. เธอก็บอกว่าพูดจริงแฮะ Because S stands for smart. เพราะว่าคำว่า S เนี่ยเป็นคำแทนคำว่าฉลาดได้ด้วยเหมือนกัน And then, so my rich dad said, since you're not smart, you're not talented, you may as well become a businessman. แล้วพ่อรวยก็บอกกับผมว่าเมื่อเธอไม่ฉลาดไม่มีความสามารถพิเศษก็มาเป็นนักธุรกิจสิ And she says, you're kind of lazy, you'll do well over there. So, oh, good. เขาบอกว่าเธอนี่ค่อนข้างขี้เกียจนะมันก็เหมาะกับเธอมากเลยล่ะ So the reason I'm a wealthy person and I don't work that hard is because I build what? และเหตุผลที่ผมร่ำรวยขึ้นมาได้โดยไม่ต้องทำงานหนักหนาอะไรมากมายก็เพราะอะไรนะครับ Businesses. เพราะผมสร้างธุรกิจครับ I mind my own businesses. ผมใส่ใจในธุรกิจของผมเอง And I hire people over here. That's my job. Hire these people to mind my business. และผมก็จ้างคนด้านนู้นแหละครับผมจ้างคนเหล่านั้นนะครับมาใส่ใจในธุรกิจของผมนั่นแหละครับงานผม And that's why when you come to Network 21, what they're teaching you to do is be a business owner. และนั่นแหละครับเหตุผลที่ว่าเมื่อคุณเข้ามาในระบบ Network 21 สิ่งที่เขาสอนให้คุณทำก็คือการเป็นเจ้าของธุรกิจครับ Because they're completely different. เพราะว่ามันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ My rich dad said, if you want to be a business owner, you have to listen to the words of these people. พ่อรวยสอนผมว่าถ้าเธอต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจเธอต้องฟังคำพูดของคนเหล่านั้น He said, you can always tell an employee because at their core. เขาบอกว่าเธอสามารถบอกได้เลยว่าใครเป็นลูกจ้างเพราะว่าในใจลึกๆของเขา They'll always, because they need security so badly. เป็นเพราะว่าพวกเขาต้องการความมั่นคงอย่างมากๆเลย They'll always use the same words, and the words an employee will always use is, I'm looking for a safe, secure, what? และพวกเขาจะพูดคำเดิมเสมอแหละครับคำที่พวกเขาพูดบ่อยๆก็คือพวกเขาจะมองหางานประจำที่อะไรนะครับ Job. งานประจำที่มั่นคงครับ And the key word in there is secure because there's fear in here. คำสำคัญก็คือความมั่นคงครับเพราะว่ามันมีความกลัวอยู่ในนั้น Lot of fear. กลัวมากๆเลยครับ So they cling to job security. เขาเลยเลือกงานที่มั่นคง A lot of times then the S quadrant, he says they'll use a different set of words. S quadrants will say, if you want something done right. สำหรับคนที่อยู่ในด้าน S หรือคนทำธุรกิจส่วนตัวพวกเขาจะใช้คำต่างออกไปครับในด้านของคนทำธุรกิจส่วนตัวเขาจะบอกว่าถ้าคุณต้องการทำให้มันถูกต้องแล้วก็ You gotta do it by yourself. คุณจะต้องทำมันด้วยตัวเอง And so S stands for psychotic,เพราะงั้น S จะมีความหมายถึงวิตกจริตด้วยนะครับคุณรู้ไหมครับ They work and work and work and work because they gotta do it on their own. พวกเขาทำงานเพราะพวกเขาต้องการทำงานด้วยตัวเอง Their theme song is nobody does it better or I did it my way. เพลงในใจของเขาก็คือไม่มีใครทำได้ดีกว่าฉันหรือฉันจะทำตามฉันเอง And the other problem with this over here is the tax laws. These are the second worst tax laws in America. In 1943, tax laws are written against these guys. In 1986, tax laws are written against these guys.
และปัญหาอีกข้อหนึ่งสำหรับพวกที่อยู่ทางด้านนี้ก็คือกฎหมายภาษีเป็นภาษีที่แย่อันดับ2ในอเมริกาครับในปี 1943 กฎหมายภาษีมาใช้กับคนด้านนี้และปี 1986 กฎหมายภาษีก็มาใช้กับคนด้านนี้ด้วย So how do you tell the difference between a small business owner and a business owner? ทีนี้เราจะบอกความแตกต่างได้ยังไงล่ะครับระหว่างคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวกับเจ้าของธุรกิจ The way you tell it is that a small business owner or a self-employed individual, the question is, can you leave your business? วิธีที่เราจะบอกได้ว่าเขาเป็นคนทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นเจ้าของธุรกิจก็คือคุณสามารถทิ้งธุรกิจคุณไว้ได้หรือเปล่า For a year or more and come back to find the business more prosperous and doing better without you. เป็นเวลาปีๆหรือมากกว่านั้นแล้วเมื่อคุณกลับมาเพื่อที่จะพบว่าธุรกิจของคุณรุ่งเรืองกว่าเดิมทำได้ดีขึ้นโดยไม่ต้องมีคุณ And for most small business owners or self-employed people, they can't leave for 10 minutes because if they left, the employees rob them blind sometimes. สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือธุรกิจขนาดเล็กนะครับพวกเขาไม่สามารถทิ้งไปแม้แต่10 นาทีครับเพราะถ้าพวกเขาทิ้งไปบางทีลูกจ้างจะก่อความวุ่นวายให้เกิดขึ้น Or like my dentist, if he stops working, his income also what? หรืออย่างคุณหมอฟันของผมนะครับถ้าเขาหยุดทำงานรายได้ของเขาจะเป็นไงครับ Stops. They can't stop. หยุดไปด้วยเขาไม่สามารถหยุดได้ The problem with this side of the quadrant, the left side of the quadrant, time is money. ปัญหาของคนที่อยู่ทางด้านนี้ปัญหาของคนที่อยู่ทางด้านซ้ายก็คือเวลาเท่ากับเงินครับ With these guys, the issue is fear. With these guys, the issue is lack of trust. สำหรับคนที่อยู่ด้านซ้ายบนปัญหาของเขาคือความกลัวสำหรับคนที่อยู่ด้านล่างซ้ายปัญหาก็คือความไว้วางใจ They want to do it on their own. They don't trust anybody. They'll often say, "You can't find good help these days." พวกเขาต้องการทำด้วยตัวเองพวกเขาไม่ไว้วางใจใครทั้งนั้นเขาชอบพูดว่าคุณไม่สามารถหามือช่วยได้ดีๆในทุกวันนี้ The reason you can't find good help is because they're doing all the work anyway. พวกเขาหาคนดีๆไม่ได้หรอกครับเพราะยังไงเขาก็ทำด้วยตัวเองทั้งหมดอยู่แล้ว They have a hard time. เพราะงั้นพวกเขาถึงยากลำบากมาก So what Network 21 is attempting to do is train you to have the mental ability and the emotional ability to cross over to this side, because this is the side the rich operate on. เพราะงั้นสิ่งที่ Network 21พยายามที่จะทำก็คือฝึกคุณให้มีความสามารถทั้งทางด้านอารมณ์และจิตใจที่จะก้าวข้ามไปสู่ฝั่งขวาเพราะที่ฝั่งขวานั้นเป็นด้านที่คนรวยเขาทำกันครับ If you want to be rich, the chances are better over here, not over here. Does it make sense, you guys here? ถ้าคุณต้องการร่ำรวยแล้วก็มันจะมีโอกาสมากกว่าครับที่อยู่ด้านขวานี่ไม่ใช่ด้านซ้ายมันสมเหตุสมผลสำหรับพวกคุณไหมครับ Because over here, what you have is a system working for you. เพราะที่ด้านขวานี้คุณจะมีระบบที่ทำงานให้กับคุณ And Network 21 is one of the best systems I've ever seen. Now, the part about the system that I really like is that the system is designed to educate. ระบบ Network 21เป็นระบบที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นมาครับและส่วนหนึ่งของระบบที่ผมชอบมากที่สุดก็คือมันเป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อให้การศึกษา A lot of people think, well, I'll just join the network marketing company and next month I'll be rich. That's not the way it works. หลายคนก็คิดว่าเอาเลยฉันจะเข้าร่วมธุรกิจแบบเครือข่ายเดือนหน้าเรารวยกันแล้วมันไม่ได้ทำงานแบบนั้นครับ I have built businesses for most of my life. ผมได้ใช้เวลาสร้างธุรกิจมาเกือบทั้งชีวิตของผม And one of the most important things about being a B, the word is patience. และสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการเป็นเจ้าของธุรกิจคำนั้นก็คือความอดทนครับ Another word is called delayed gratification. That's the emotion in there. So when you look at the emotional intelligence, this person is fear. อีกคำพูดหนึ่งก็คือสามารถรอคอยผลพวงของความสำเร็จได้ครับนั่นจะมีอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะงั้นเมื่อคุณมองไปที่ความฉลาดทางด้านอารมณ์คนที่อยู่ด้านนี้จะมีความกลัว So they need the system to give them the time to change mental and emotionally across here. เพราะงั้นมันจำเป็นต้องมีระบบที่ทำให้เขามีเวลาเปลี่ยนแปลงความฉลาดทางด้านอารมณ์เพื่อก้าวข้ามไปทางด้านขวาด้านนี้ได้ For these guys, the mental and emotional lack of trust. สำหรับคนที่อยู่ด้านล่างซ้ายนี้ความชาญฉลาดทางด้านอารมณ์ของเขาคือเขาไม่มีความไว้วางใจ And they need the time and the system to train them to think on this side because they don't think the same way. เขาจำเป็นต้องมีระบบและเวลาเพื่อฝึกให้เขาข้ามไปอยู่ทางด้านขวาเพราะเขาไม่ได้คิดแบบเดียวกันครับกับคนที่อยู่ทางด้านขวานี้ They don't use the same words. They don't have the same core values. เขาไม่ได้ใช้คำพูดแบบเดียวกันเขาไม่ได้มีแก่นของค่านิยมหรือว่าแก่นของคุณค่าเหมือนกัน So I'll just show you
One of my first businesses I built after this was in 1975 I began building it ครับที่ผมจะแสดงให้เห็นตอนนี้ก็คือธุรกิจแรกที่ผมได้สร้างขึ้นมาครับนั่นคือช่วงปี1995ผมได้สร้างมันขึ้นมา How many people have ever seen a nylon and Velcro wallet like this Ripper wallets มันก็จะเป็นกระเป๋าหนังแบบนี้ครับกระเป๋าสตางค์ครับ This was my first business I came out with after I came back from Vietnamนั่นคือธุรกิจแรกที่ผมสร้างขึ้นมาหลังจากผมกลับมาจากเวียดนาม We started building this thing we went worldwide in my 20s I was a multi-millionaire building these wallets we started off after 3 years we were worldwide multi-millionaires really rich really cocky really arrogant and we went broke เราเริ่มผลิตสิ่งนี้แล้วเริ่มกระจายไปทั่วโลกครับในช่วงอายุ20ผมกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านแล้วจากการผลิตกระเป๋าพวกนี้ได้3 ปีหลังจากการเริ่มต้นเราก็กระจายไปทั่วโลกเป็นเศรษฐีเงินล้านรวยมากๆอวดดีมากๆจองหองมากๆแล้วเราก็ถังแตกครับ And people ask me what caused you to go broke I said well stupidity was one you know คนก็มาถามว่าอะไรล่ะคือสาเหตุของการถังแตกคือความงี่เง่านั่นสาเหตุหนึ่งละครับBut what happened is because we went up really quickly, but we were still actually S's and not really what? B's. Our system wasn't strong yet. สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมากทรัพย์สินของเราไม่ได้โตตามขนาดนั้นแล้วก็ระบบของเรายังไม่ได้แข็งแรงขึ้นครับ The other thing that happens is this. I found out the hard way that when your money goes up, you think your intelligence goes with it when reality is going down. อีกสิ่งหนึ่งที่ผมค้นพบด้วยความยากลำบากก็คือเมื่อคุณเงินมากขึ้นคุณก็คิดว่าความฉลาดของคุณจะโตตามไปด้วยแต่ในความเป็นจริงมันกลับลดลงครับ And that idea of your money goes up, the first thing that trapped me was fast cars and faster women. และด้วยความคิดที่มีเงินมากขึ้นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมตกหลุมก็คือรถที่เร็วแล้วก็ผู้หญิงที่ไวไฟครับ Now it was a lot of fun, but มันก็สนุกดีแล้วครับแต่It took me losing it all to wake up and realize my system wasn't that very good. มันทำให้ผมต้องสูญเสียทุกอย่างครับเพื่อที่จะตื่นขึ้นมาแล้วตระหนักว่าระบบของผมยังไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ As a business owner, I hadn't built a good system. ในฐานะของเจ้าของธุรกิจผมไม่ได้สร้างระบบที่ดีไว้ So what I had to do then is it took me a year to recover. สิ่งที่ผมต้องทำตอนนั้นก็คือผมต้องใช้เวลา1 ปีครับกว่าจะฟื้นตัว I had to pay off $1 million in debt.And so when people say, you know, a network marketing company is hard, I say try paying off $1 million of mistakes. ผมต้องจ่ายเงินหนี้สินเป็นล้านเหรียญเลยครับเมื่อคนพูดว่าการตลาดแบบเครือข่ายนั้นยากลองต้องจ่ายเงินค่าหนี้สินที่เกิดจากการผิดพลาดสักล้านเหรียญดูสิครับ At least a network marketing company allows you to start for very little money. อย่างน้อยที่สุดการตลาดแบบเครือข่ายอนุญาตให้คุณเริ่มต้นด้วยเงินเพียงเล็กน้อย The system is solid, the system is proven.And it gives you an opportunity to grow into mentally and emotionally the skills necessary to be a business owner. มีระบบที่แข็งแกร่งระบบที่ได้รับการพิสูจน์แล้วมันให้โอกาสคุณเติบโตทั้งทางด้านจิตใจและอารมณ์ให้มีทักษะที่จำเป็นเพื่อเป็นเจ้าของธุรกิจ Because 90% of the people are trained to be on this side. Go to school and get a what? เพราะว่า 90% ถูกสอนให้อยู่ทางด้านนี้ครับด้านซ้ายให้ไปโรงเรียนแล้วทำอะไรนะครับ Job. ทำงานประจำ Play it safe.ทำงานที่มั่นคง Don't take risk. อย่าเสี่ยง Don't make mistakes. อย่าทำข้อผิดพลาด Be a part of the herd. อยู่ให้ติดดิน Can't do it if you're going to be a business owner. คุณทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับถ้าคุณต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจ The reality is 1 out of 100 make it in 10 years. 1 out of 100. ในความเป็นจริงก็คือมีเพียง1 ใน 100ครับที่อยู่รอดใน10 ปี1 ใน 100ครับที่รอดSo what a network marketing company does is give you the chance to make it because the system is strong, and the system I built wasn't strong. สิ่งที่การตลาดแบบเครือข่ายทำก็คือให้โอกาสคุณให้ทำได้ครับเพราะมันมีระบบที่เข้มแข็งแต่ระบบที่ผมสร้างขึ้นมานั้นมันไม่ได้เข้มแข็งครับ So after a year, you know, people say, well, how did you recover after losing about $1 million? I said, well, I slept like a baby. คือหลังจากนั้นปีหนึ่งมีคนถามว่าคุณฟื้นตัวเข้ามาได้ยังไงหลังจากสูญเสียเงินเป็นล้านเหรียญผมก็บอกว่าครับผมทำอย่างเงี้ยครับผมทำตัวเหมือนเด็กเลย Which meant I woke up every 2 hours crying. ซึ่งหมายความว่าผมตื่นขึ้นมาร้องไห้ทุก2 ชั่วโมงครับ So after a year of just absolute misery,
หลังจาก1 ปีที่แสนทุกข์ทรมาน You know, my poor dad, the school teacher says, I told you you should have got a what? พ่อจนของผมก็บอกว่าฉันบอกแกแล้วว่าแกควรทำอะไรนะครับ Job. งานประจ And my rich dad said, don't worry. ำพ่อรวยของผมบอกว่าไม่ต้องกังวลหรอก He says most multimillionaires lose 3 businesses before they become rich. เศรษฐีพันล้านส่วนใหญ่จะเจ๊ง3 ครั้งก่อนจะรวย He says you lost 1, you got 2 more to go. เธอเจ๊งไปแล้ว1ยังมีโอกาสอีก2 So for the next few years, I took me digging myself out. It was a really good experience in retrospect. เพราะงั้นในช่วงเวลาไม่กี่ปีผมต้องขุดตัวเองออกจากมันครับกองหนี้สินนั้นถึงยังไงในแง่มุมหนึ่งมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดี I learned more rebuilding the company, and when I rebuilt the company, ผมเรียนรู้มากขึ้นครับในการสร้างบริษัทใหม่ขึ้นมาและเมื่อสร้างบริษัทขึ้นมาใหม่ I got a little bit smarter and developed this product in 1980. ผมก็ฉลาดขึ้นมาอีกนิดนึงครับที่พัฒนาสินค้าตัวนี้ในปี 1980 And this, how many people have heard of a rock band called the Police with Sting and all that involved? คุณเคยได้ยินไหมครับวงดนตรีวงร็อกชื่อ Police นะครับที่มี Sting ร่วมวงอยู่ด้วยอะฮะ So I started doing rock and roll products. I worked for Van Halen, Pink Floyd, Boy George. This is Police. This is Boy George's wallet here. ผมก็ทำสินค้าให้กับวงดนตรีล็อกครับผมทำงานให้ Van Halen, Pink Floyd, Boy George ด้านนี้ก็เป็นของ Police นี่ก็คือกระเป๋าของ Boy George ครับ I rebuilt the business. ผมสร้างธุรกิจขึ้นมาใหม่ Extremely successful. So then I was a millionaire in my 20s, millionaires in my 30s. This business went straight up again. It took me about 3 years to build it again. ผมสร้างธุรกิจขึ้นมาใหม่ประสบความสำเร็จสูงมากและอีกครั้งหนึ่งผมเป็นเศรษฐีเงินล้านช่วงอายุ20ผมเป็นเศรษฐีเงินล้านอีกทีช่วงอายุ30ธุรกิจพุ่งกระฉูดอีกครั้งครับผมใช้เวลา3 ปีเพื่อสร้างมันขึ้นมาใหม่ And then it came straight down. Again the same problem. แล้วผมก็หล่นลงมาอีกครั้งครับเหมือนเดิมครับปัญหาเดิม Fast cars and fast women. รถเร็วแล้วก็ผู้หญิงแรงครับ I didn't learn a thing, and the system was weak. So when I talk to people, I say, look, you got to understand something. ผมไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยครับระบบมันอ่อนแอผมเคยพูดกับผู้คนก็ว่าคุณต้องเข้าใจอะไรบางอย่างนะ That if you're going to build a network marketing business, at least the first thing you want to look for is an excellent, strong, proven what? System. ถ้าคุณต้องการสร้างธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายอย่างน้อยที่สุดสิ่งแรกที่คุณต้องมองหาคืออะไรนะครับระบบที่แข็งแกร่งและได้รับการพิสูจน์แล้ว And you want great leadership, people who are going to pull you along, let you mature, let you grow mentally and emotionally to come over here. และคุณต้องการผู้นำที่ยอดเยี่ยมคนที่จะดึงคุณไปด้วยให้คุณบรรลุวุฒิภาวะให้คุณได้เติบโตทั้งด้านอารมณ์และจิตใจเพื่อข้ามไปอยู่ฝั่งขวานี้ If you think you can do it my way, welcome to the club. และถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถทำได้ด้วยวิธีของคุณเองยินดีต้อนรับสู่สโมสรคนเคยเจ๊งครับ But let me tell you something from a person who's building them since I was a kid. It's not the easiest. ขอให้ผมบอกอะไรคุณบางอย่างในฐานะของคนที่เคยสร้างธุรกิจมาตั้งแต่เป็นเด็กครับนั่นไม่ใช่วิธีที่ง่ายที่สุดครับ It's not what people think it is. มันไม่ใช่สิ่งที่พวกคนส่วนใหญ่คิดว่ามันเป็นอย่างนั้น They're completely different people in each quadrant. มันจะเป็นกลุ่มคนที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับในแต่ละด้าน Completely different. แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง And it took me time to grow mentally and emotionally to make the shift over here. ผมต้องใช้เวลาครับที่จะเติบโตทั้งทางด้านอารมณ์และจิตใจในการก้าวข้ามไปอยู่ฝั่งนั้น Today I'm very successful because I made all my money back on my third business, retired at age 47 in 1994. ทุกวันนี้ผมประสบความสำเร็จสูงมากเป็นเพราะผมทำเงินกลับคืนมาทั้งหมดเลยครับจากธุรกิจที่3ของผมเกษียณอายุเมื่ออายุ47ปีในปี 1994 And one of the smartest thing I did was I still have the fast cars, but I married a smart woman. Very smart thing. สิ่งหนึ่งที่ฉลาดที่สุดที่ผมทำก็คือผมยังคงมีรถแรงครับแต่ผมแต่งงานกับผู้หญิงที่ฉลาดครับเธอฉลาดจริงๆ And that's what it takes. It takes mental and emotional maturity. Does that make sense to you guys? That's what it takes. So if you think you can do it my way, welcome. นั่นแหละครับที่มันต้องใช้วุฒิภาวะทั้งอารมณ์และจิตใจมันฟังดูสมเหตุสมผลไหมครับเพื่อนมันต้องใช้สิ่งนั้นครับถ้าคุณคิดว่าคุณจะทำในแบบของคุณแล้วก็ยินดีต้อนรับครับ But the odds are 1 out of 100 makes it. That's why we're in the middle of a big market crash right now. A lot of these .com companies, they were run by young kids who knew nothing about running a what? Business.
ครับแต่โอกาสคือ1 ใน 100นะครับที่จะทำได้นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมท่ามกลางการล้มสลายทางด้านการตลาดในตอนนี้บริษัท .com ทั้งหลายที่บริหารโดยเด็กหนุ่มสาวที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับอะไรนะครับธุรกิจเลย And that's why many of these guys are going to lose their money because they invested in a scheme and not a system. นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนเหล่านี้ต้องสูญเสียเงินมากมายครับเพราะพวกเขาลงทุนในแผนการโกงครับไม่ใช่ระบบ Very big difference here. มันมีความแตกต่างกันมากครับ So then my third book here, ทีนี้หนังสือเล่มที่3ของผมคือ which is Rich Dad's Guide to Investing. นั่นก็คือพ่อรวยสอนลงทุน It's a very important book for all of you also, simply because, well, for those who are interested, มันเป็นหนังสือที่สำคัญสำหรับทุกๆคนด้วยเหมือนกันครับด้วยเหตุผลง่ายๆก็คือสำหรับคนที่สนใจ Rich Dad's Guide to Investing. What it is about the 90-10 rule of money. พ่อรวยสอนลงทุนครับสิ่งที่พูดถึงก็คือกฎ 90% ของเงินครับ And my rich dad said, when it comes to investing, the 90-10 rule of money means this. Most of us heard the 80-20 rule. พ่อรวยของผมบอกว่าเมื่อเราพูดถึงการลงทุนกฎ 90% ของเงินหมายความว่าอย่างนี้ครับคือพวกเราส่วนใหญ่เนี่ยเคยได้ยินกฎ 80-20 And the 80-20 rule was discovered in about 1897 by Vilfredo Pareto, the Italian economist. กฎ 80-20 ถูกค้นพบในปี 1897 โดยโบเฟโต เฟเรโดนักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาลี And the 80-20 rule is a rule of efficiency, which says that 20% of what you do produces 80% of your result. กฎ 80-20 เป็นกฎของประสิทธิภาพครับที่ว่า 20% ของสิ่งที่คุณทำจะทำให้เกิด 80% ของผลลัพธ์ So, but my rich dad said, when it comes to money, money operates by the 90-10 rule. พ่อรวยของผมบอกว่าเมื่อพูดถึงเรื่องการเงินแล้วก็เงินจะทำงานโดยกฎของ 90-10 ครับ And what that means here is this, 10% always make 90% of the money. You look at the world of sports, 10% of the athletes make 90% of the money. ในที่นี้มันหมายถึงคน 10% จะได้ 90% ของเงินเสมอเมื่อคุณดูในโลกของกีฬานักกีฬา 10% จะได้รับ 90% ของเงินทั้งหมด In the world of music, 10% of the musicians make 90% of the money. ในโลกของดนตรี 10% ของนักดนตรีจะทำเงินได้ 90% ของเงินทั้งหมด In the world of books, 10% of the authors make 90% of the money. ในโลกของหนังสือ 90% ของนักเขียนจะทำเงินได้ 90% ของเงินทั้งหมด And when people say, well, how come my book is so successful? It's not because I'm a successful writer or self-employed. และเมื่อมีคนถามผมว่าทำไมหนังสือของผมถึงประสบความสำเร็จมากมันไม่ได้เป็นเพราะผมเป็นนักเขียนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าผมทำธุรกิจส่วนตัวที่สำเร็จ My book is successful because I am a business owner. That's why my book is in the 10% that makes 90% of the money. หนังสือของผมประสบความสำเร็จเพราะว่าผมเป็นเจ้าของธุรกิจนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหนังสือของผมถึงอยู่ในส่วนของ 10% ที่ทำเงินได้ 90% ของเงินทั้งหมด 10% of the employees make 90% of the money. 10% ของลูกจ้างจะทำเงินได้ 90% ของเงินทั้งหมดในบริษัท And in the world of investing, 10% of the investors make 90% of the money. และในโลกของนักลงทุน 10% ของนักลงทุนจะได้เงินไปทั้งหมด 90% ของเงินทั้งหมด And the reason 10% of the investors make 90% of the money is not because they're good employees, not because they're self-employed people. The reason the 10% make 90% of the money is because most of them come from the B quadrant. เหตุผลที่ 10% ของนักลงทุนได้รับ 90% ของเงินทั้งหมดมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาเคยเป็นลูกจ้างที่ดีครับมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวที่ดีเหตุผลที่ 10% ของผู้คนที่ทำได้เงิน 90% ของเงินทั้งหมดนั้นเพราะส่วนใหญ่ทั้งหมดนั้นเข้ามาจากทางด้านเจ้าของธุรกิจหรือมาจากทางด้าน B ครับ And when I come back in the next hour, I'll explain why the tax laws are written for only people who are in the B quadrant who want to be investors. แล้วเมื่อผมกลับมาในอีกประมาณ1 ชั่วโมงนี้แหละครับผมจะอธิบายว่าทำไมกฎหมายภาษีถึงส่งเสริมคนที่อยู่ทางด้าน B แล้วต้องการก้าวข้ามไปทางด้าน I เท่านั้น I know employees invest, but generally employee invest the same way they have their job. ผมรู้ครับว่าลูกจ้างก็ลงทุนครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วทั่วไปลูกจ้างจะลงทุนในลักษณะเดียวกับที่เขาทำงานประจำของพวกเขา They're looking for nice, safe, secure investments. เขามองหาการลงทุนที่ปลอดภัยมั่นคง There aren't any. มันไม่มีหรอกครับอย่างนั้น And they live in fear, which is ridiculous. แล้วพวกเขาก็อยู่ในความกลัวครับซึ่งหน้าพิลึกพิลั่น Anybody see me on ABC's Late Line last week? มีใครเห็นผมในรายการ ABC ภาคดึกไหมครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว I was on there talking with the economist from Yale and a stockbroker from Sydney. ผ
ผมไปพูดคุยกับนักเศรษฐศาสตร์จากเยลส์แล้วก็นักค้าหุ้นจากซิดนีย์ And he said the stockbroker from Sydney said, I actually have people call me and say, because what I said was the crash was coming. ในหน้าค้าหุ้นก็บอกผมว่ามีคนโทรศัพท์มาหาผมจากซิดนีย์แล้วพูดว่าคือก่อนหน้านั้นผมพูดไปว่าตลาดกำลังจะล่มสลายลง People are going to get wiped out. All the new investors are going to get cleaned out. Anybody who's been in the market less than 12 years is a new investor. คนจะถูกกวาดออกไปครับนักลงทุนหน้าใหม่จะถูกกวาดออกไปใครก็ตามที่อยู่ในตลาดน้อยกว่า12ปีคือนักลงทุนหน้าใหม่ They haven't been down through a market crash yet. เขายังไม่เคยเจอตลาดล่มสลายเลยครับ So the stockbroker from Sydney actually said, นักค้าหุ้นจากซิดนีย์ก็พูดว่า he says, I have people who are so silly, who are so ignorant. They call me up and they say, you have stocks that go up and down, but I don't want those. I want only the stock that's going to go up. ผมมีคนทึ่มๆมากๆเลยนะครับที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยพวกเขาโทรมาพูดกับผมว่าคุณรู้ไหมคุณมีหุ้นที่ขึ้นลงผมไม่ต้องการหุ้นเหล่านั้นผมต้องการหุ้นเฉพาะตัวที่ขึ้นเท่านั้น What idiots. ทึ่มอะไรป่านนั้น So what I'll be talking about when I come back in the next hour is that for those of you who are in this business, in the B quadrant, you have the best opportunity to join the 10% that make 90% of the money. สำหรับคุณที่อยู่ในด้านนี้ครับที่ทำธุรกิจนี้ที่อยู่ในด้าน B พวกคุณมีโอกาสที่ดีที่สุดแล้วครับที่จะได้เข้าร่วมกลุ่มคน 10% ที่จะทำเงินได้ 90% ของเงินทั้งหมด And in America, และในอเมริกา what it takes to be in the 10%, สิ่งที่ต้องมีเพื่อก้าวสู่กลุ่ม 10% the gate, the ticket. เพื่อที่จะผ่านประตูเพื่อที่มีบัตรผ่าน The ticket is you must be at minimum a millionaire to invest. บัตรผ่านก็คือคุณต้องเป็นอย่างน้อยเศรษฐีเงินล้านครับเพื่อไปลงทุน In America, the Securities and Exchange Commission defines an accredited investor as somebody with $1 million and at least $200,000 passive income to invest with me. ในอเมริกาคณะกรรมการพิจารณานักลงทุนจะพิจารณาคนที่มีเงินเป็นล้านเหรียญและอย่างน้อยที่สุดต้องมีรายได้ที่เป็นรายได้ที่ไม่จำเป็นต้องมีลงมือทำงานนะครับก็ได้มาอย่างน้อย 200,000 เหรียญถึงจะมาลงทุนกับพวกเขาได้ That means at least 300,000 Aussie. นั่นหมายความว่าอย่างน้อยที่สุดต้องมี 300,000 เหรียญออสเตรเลียครับ It is only your diamonds มันคงมีแค่เพชรของพวกคุณเท่านั้นแหละครับ that are allowed to invest like the 10%, ที่จะอนุญาตให้เราเข้าร่วมกลุ่ม 10% นั้น and the 10% who make the 90%. และเป็น 10% ที่จะทำเงิน 90% จากเงินทั้งหมดครับ So unfortunately, ladies and gentlemen, the honest to God truth here is that Rich Dad's Guide to Investing is about what the rich invest in that the poor and middle class are not allowed to invest in. โชคไม่ดีเลยครับที่เราต้องเผชิญกับความจริงที่ว่าสิ่งที่พ่อรวยสอนลูกลงทุนนั้นพูดถึงเรื่องของคนรวยครับที่ลงทุนกันในขณะที่คนจนและชนชั้นกลางไม่สามารถที่จะเข้าไปลงทุนด้วย That's the way it is. That's the way it's always been for centuries. มันก็เป็นแบบนี้แหละครับมันเป็นแบบนี้มาเป็นศตวรรษแล้วครับ So one of the main reasons you want to be in this business is so that you can get into the investments that the rich invest in. เพราะงั้นเหตุผลหลักข้อหนึ่งที่คุณต้องการทำธุรกิจนี้ก็เพื่อที่คุณจะได้ลงทุนในด้านที่คนรวยเขาลงทุนกัน And in America, that ticket, ในอเมริกาบัตรนั้น like what this book is about, is how I came back from Vietnam in 1973 and I had to make a decision. ที่หนังสือพูดถึงก็คือเมื่อผมเดินทางกลับจากเวียดนามในปี 1973 ผมจะต้องตัดสินใจ Who was I going to follow? My poor dad or my rich dad? ว่าผมจะทำตามใครครับพ่อรวยหรือพ่อจน My poor dad wanted me to become an airline pilot. My rich dad said, "Don't be ridiculous. I don't make enough money." พ่อจนของผมก็อยากจะให้ผมเป็นนักบินพาณิชย์พ่อรวยก็บอกว่าอย่าตลกหน่อยเลยจะทำเงินไม่พอหรอกอย่างนั้นน่ะ He says, "Who's going to pay you $5 million a year? Not the airlines. $10 million a year? Not the airlines. $30 million a year? Not the airlines." เขาถามว่าใครจะจ่ายเธอ5 ล้านเหรียญต่อปีสายการบินไม่หรอก10 ล้านเหรียญต่อปีสายการบินไม่แน่ๆ30 ล้านเหรียญต่อปีไม่ได้จากสายการบิน He says, "If you want to be rich, you got to be on the B and the I side." เขาบอกว่าถ้าเธอต้องการรวยเธอจะต้องอยู่ที่ด้าน B และ I So when I come back this evening, I'll talk about investing on the B and the I side. และเมื่อผมกลับมาผมจะพูดถึงการลงทุนในด้าน B และด้าน I So the reason I wanted to become a millionaire was not to become a millionaire. เหตุผลที่ผมต้องการเป็นเศรษฐีไม่ใช่เพราะผมต้องการเป็นเศรษฐีครับ To become a millionaire is not the end. To become a millionaire is the beginning. การเป็นเศรษฐีนั้นไม่ใช่จุดสุดท้ายครับ
การเป็นเศรษฐีนั้นเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้น To become a millionaire was a ticket to join the boys club. การเป็นเศรษฐีเป็นบัตรผ่านสู่สโมสรเด็กโตครับ Because the rich boys or men don't let you in unless you're what? Rich. เพราะว่าเด็กโตหรือคนรวยนั้นเขาจะไม่ให้คุณเข้าไปครับยกเว้นคุณจะอะไรนะครับรวยครับ They don't let the small petty players in. เขาไม่ให้ผู้เล่นตัวเล็กๆเข้าไปครับ You have to be rich. คุณจะต้องรวย So one of the main reasons I come and I talk to organizations such as yours is that you sit tonight with the opportunity. เหตุผลหลักข้อหนึ่งที่ผมมาพูดกับองค์กรเช่นองค์กรแบบคุณเนี่ยนะครับเพราะคุณนั่งที่นี่พร้อมกับโอกาสครับ If you have the patience and the delayed gratification. ถ้าคุณมีความอดทนและรอคอยผลพวงแห่งความสำเร็จได้ To build a business big enough so that you become a millionaire. ในการสร้างธุรกิจนี้ให้ใหญ่พอเพื่อให้คุณกลายเป็นเศรษฐี With a passive income big enough so that people will let you in the door to make even more money. ที่จะมีรายได้ถึงแม้กระทั่งคุณไม่ลงมือทำงานก็มีรายได้เข้ามามากพอเพื่อคนเขาอนุญาตให้คุณผ่านประตูเข้าไปเพื่อทำเงินให้มากยิ่งขึ้นเข้าไปอีก But if you choose to stay on this side, the odds are you'll probably never make the grade on this side. แต่ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ด้านนู้นโอกาสก็คือว่าคุณอาจจะไม่มีทางที่จะข้ามผ่านไปอีกด้านหนึ่งได้ So the reason I go and I speak and I talk to people is if you want to become rich, เพราะงั้นเหตุผลที่ผมมาพูดคุยและบอกกล่าวกับผู้คนก็คือถ้าคุณต้องการที่จะร่ำรวย you have to build or mind your own business and then invest. คุณจะต้องสร้างหรือใส่ใจธุรกิจของคุณเองจากนั้นถึงลงทุนครับ